ดูคลิปจบแล้วขอรีวิวปากกานิดนึงนะคะปากกาตรามาเจ้าเดิมเลยค่ะใครชอบวาดตัวการ์ตูนยุกยิกแบบนี้จะเลิฟมากเพราะหัวปากกาเขาคอนโทรลง่ายเส้นคมชัดสม่ำเสมอวาดเพลินจนลืมเวลาเลยค่ะหมึกไม่เยิ้มด้วยใครอยากได้ปากกาวาดรูปราคาน่ารักนะคะจิ้มสั่งซื้อที่คลิปนี้ได้เลย